นิทานเรื่องถั่วลิสงฝาแฝดล่องทะเลกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีถั่วลิสงฝาแฝดชื่อว่า C1 และ C2 อาศัยอยู่ใกล้ๆชายหาดบรรยากาศดีจังเลยเนาะ B2 ใช่แล้ว C1 บ้านเราสดชื่นที่สุดเลยอยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่พวกเขานั่งเล่นทรายอยู่หน้าริมหาดก็ได้มีคลื่นลูกหนึ่งซัดมาหาพวกเขาแล้วทำให้พวกเขาลอยลงทะเลไป